ซีรีส์ Dolce Vita เนี่ยเป็นซีรีส์ที่เป็นนาฬิกาหน้าเหลี่ยมของทางแบรนด์ Longines นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็จะมีหลากหลายขนาดหลากหลายรูปแบบนะแต่ว่าในช่วงหลังๆมาเนี่ยทาง Dolce Vita มีการออกดีไซน์ที่มันมีความคลีนมากขึ้นดูเรียบร้อยมากขึ้นมาบ่อยมากๆนะครับอย่างเรือนนี้ก็เป็นเรือนนึงที่ใช้ดีไซน์หน้าปัดแบบคลีนละนะครับไม่ได้มีเลขโรมันไม่ได้มีเลขอะไรมาเยอะแยะวุ่นวายทำให้มันก็เลยกลายเป็นนาฬิกาที่ดูแบบค่อนข้างมินิมอลดูสะอาดสะอ้านแล้วก็มีความโมเดิร์นแฝงไว้ในตัวด้วยนะครับทั้งที่หน้าตาภาพรวมเนี่ยค่อนข้างจะไปทางคลาสสิกเลยซึ่งฟีลลิ่งต่างกับเรือนปกติที่มันเป็นแบบเลขโรมันมากๆเลยนะพวกนั้นเนี่ยจะมาเป็นนาฬิกาแนวย้อนยุคจัดๆเลยแต่ว่าอันเนี้ยก็ดูค่อนข้างจะสมัยใหม่มากๆนะครับโดยซีรีส์ที่เป็นหน้าเรียบๆแบบเนี้ยมันออกมาด้วยกันหลายสีมากๆนะอย่างช่วงก่อนเนี่ยมันก็จะมีพวกหน้าดำหน้าแดงหน้าน้ำเงินสีสันต่างๆนานาซึ่งขายดีมากนะครับแต่ว่าผมเองเนี่ยไปเจอเรือนเนี้ยโดยบังเอิญที่ญี่ปุ่นนะครับก็ในร้าน Big Camera นี่แหละเขาก็มีการวางขายรุ่นนี้อยู่แล้วก็มีการเซลล์ลดราคาค่อนข้างจะเยอะเลยประกอบกับการที่ผมเนี่ยอยากลองใช้ตระกูลหน้าเหลี่ยมของ Longines แบบจริงจังมานานละนะครับก็เลยลองซื้อเรือนหน้าขาวเรือนนี้มาดูซึ่งตอนแรกเลือกอยู่นานเหมือนกันว่าผมจะเอาสีอะไรนะครับเพราะว่าแต่ละเรือนเนี่ยคือแบบมันทำมาดีมากแล้วก็แต่ละสีมันจะมีการแมทช์สายให้มันเข้ากับสีหน้าปัดด้วยแต่ว่าสีขาวเนี่ยมันน่าจะเป็นสีหนึ่งเลยที่มันมีการทำสายมันเป็นทูโทนคือถ้าเกิดเป็นหน้าปัดสีอื่นเนี่ยสายมันจะเป็นสีเดียวกับหน้าปัดตรงๆเลยนะครับแต่ว่าหน้าขาวเนี่ยมันก็คงแบบอาจจะให้สายขาวมาแล้วดูไม่เข้าก็เลยให้เป็นสายสีครีมมาซึ่งมันก็เลยทำให้เรือนนี้มันดูมีความเป็นนาฬิกายูนิเซ็กที่ผมสามารถเอามาสลับเปลี่ยนกันใช้กับแฟนได้อะไรแบบนี้นะครับก็เลยลองซื้อเรือนนี้มาใช้งานดูโดยรายละเอียดของหน้าปัดด้านในเนี่ยก็เรียกว่ามาแบบเรียบๆเลยนะครับมาร์เกอร์เนี่ยก็จะเป็นมาร์เกอร์ขีดซึ่งมีความยกสูงขึ้นมาจากตัวหน้าปัดเยอะเหมือนกันนะทีแรกนึกว่าจะเป็นมาร์เกอร์บางๆที่มันแปะแบบลงไปเรียบๆกับตัวหน้าปัดนะครับแต่อันนี้คือเห็นความยกความนูนค่อนข้างจะเยอะนะหลายมุมก็จะเห็นเงาตกสะท้อนลงไปบนหน้าปัดค่อนข้างจะชัดเจนเลยนะครับแล้วก็เข็มชั่วโมงเข็มนาทีก็จะมาเล็กๆเลยแล้วก็ด้านล่างเนี่ยมีเข็มวินาทีที่เล็กมากๆนะครับซึ่งหลายๆคนที่ไม่ชอบเข็มวินาทีที่แบบมันกระดิกชัดๆไอเรือนนี้อาจจะช่วยได้นะเพราะว่ามันเล็กมากเลยมันเล็กขนาดที่ว่าถ้าเกิดเราไม่สังเกตดูดีๆเรามีการขยับนาฬิกาไปมาแบบนี้นะครับสมมุติว่าผมแบบมีความแกว่งไปแกว่งมานึกภาพตอนที่เรากำลังใส่นาฬิกาเดินมันจะแบบไม่ได้นิ่งแบบนี้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับพอเราขยับเยอะหน่อยปั๊บเนี่ยเราจะมองไม่เห็นการขยับของเข็มวิเลยนะคือมันจะดูเนียนมากเหมือนกับเป็นนาฬิกาออโต้เลยคือต้องอยู่นิ่งๆแล้วก็มานั่งสังเกตมันนั่งเพ่งตรงเข็มวินาทีจริงๆถึงจะเห็นว่ามันก็มีการขยับอยู่บ้างนะครับแต่ว่าในการใช้งานจริงอันนี้จะหายไปเลยนะครับจะรู้สึกว่ามันไม่มีเข็มวิอยู่เลยด้วยซ้ำซึ่งการดีไซน์ภาพรวมเนี่ยเรียกว่ามาแนวมินิมอลมาแนวเรียบร้อยผิดวิสัยความเป็นนาฬิกาลองจินมากๆนะครับเพราะจริงๆลองจินเนี่ยจะค่อนข้างไปทางคลาสสิกมากๆคือเต็มที่ก็คอนเทมพอรารีร่วมสมัยจะไม่แบบมามินิมอลมาโมเดิร์นดูเรียบร้อยจัดขนาดนี้นะอันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ค่อนข้างจะยูนิคกับเรือนอื่นๆพอสมควรเลยส่วนการใช้งานตัวเครื่องเนี่ยแน่นอนว่าเป็นเครื่องควอตก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับเม็ดมะยมก็แบบมาแบบเลื่อนๆเลยนะครับแล้วก็เอาเล็บจิกออกมาแล้วก็หมุนขึ้นหมุนลงตั้งค่าได้เลยแต่ว่าก็จะเป็นการตั้งค่าที่ค่อนข้างจะลื่นๆนิดนึงนะเพราะว่าเม็ดมะยมมันไม่มีหยักอะไรให้แบบเอานิ้วมากริปได้แบบแน่นๆเลยนะครับอันนี้ก็จะต้องออกแรงบีบกันนิดนึงแต่เครื่องคอร์สผมก็เชื่อว่าไม่ได้ตั้งอะไรกันบ่อยอยู่แล้วนะครับตั้งทีเดียวก็อยู่ยาวๆละส่วน texture หน้าปัดก็จะเป็นขาวด้านไปเลยนะครับแล้วก็ตัวเรือนเนี่ยจะมีรูปทรงที่น่าสนใจมากนะก็คือจะเป็นทรงที่ด้านล่างเนี่ยตัดเรียบๆแต่ว่าด้านบนโค้งซึ่งทรงแบบนี้เวลามันอยู่บนข้อมือมันจะดูสมส่วนมากกว่านาฬิกาแนวสี่เหลี่ยมด้วยกันหลายๆเรือนนะครับเอาอย่างง่ายๆเลยนะผมว่าคนที่สนใจนาฬิกาแบบนี้ก็จะต้องมีคาร์เทียร์แทงเป็นหนึ่งในนาฬิกาในดวงใจใช่ไหมครับแต่ว่าคาร์เทียร์แทงเนี่ยต้องบอกว่าทรงของเขามันจะมีความแบนมากๆนะคือด้านล่างแบนด้านบนก็แบนก็คือเป็นนาฬิกาแบนไปเลยแต่ว่าเรือนเนี้ยพอมันมีการทำด้านล่างแบนและด้านบนโค้งมาแบบนี้เวลาอยู่บนข้อมือผมจะรู้สึกว่าเรือนเนี้ยมันมีความโอบข้อมือแล้วก็ดูเป็นรูปทรงที่มันดูสมูทดูลื่นตามากกว่าคาร์เทียร์แทงเยอะเลยนะแล้วก็ในการสวมใส่ตัวนี้จะใส่ง่ายกว่ามากๆนะครับคือเอาจริงๆนะถ้าเกิดวัดกันตามตรงคาร์เทียร์แทงคือหนึ่งในนาฬิกาที่มันดูเหมือนจะเล็กแต่เอาจริงใส่ยากพอสมควรนะครับต้องอาศัยการดัดสายต้องอาศัยความเคยชินระดับหนึ่งเลยแต่ว่าเรือนเนี้ยมันคือนาฬิกาเรือนเล็กทรงเหลี่ยมที่ใส่ง่ายตั้งแต่ day one เลยไม่ต้องอาศัยความคุ้นเคยอะไรมากถ้าเกิดจะให้แนะนำก็คือคนที่อยากจะลองใส่นาฬิกาทรงเหลี่ยมๆแบบนี้ดูผมว่าเริ่มต้นจากตัวเนี้ยจะง่ายกว่าไปคาร์เทียร์แทงได้ซ้ำนะครับอันนี้ความเห็นส่วนตัวเลยนะส่วนกระจกด้านหน้าเนี่ยก็จะให้เป็นซัฟไฟร์คริสตัลที่โค้งรับกับตัวนาฬิกาเลยนะครับซึ่งแน่นอนการตัดแสงมันจะไม่ดีเท่าแบบ
พวกกระจกเรียบๆของ Cartier Tank อยู่ละอันนี้จะเสียเปรียบนิดนึงแต่ว่าเวลาหมุนเจอแสงสะท้อนมันก็จะมีมิติมีริ้วที่ดูยูนิคดูแตกต่างดีนะครับอันนี้ก็ได้อย่างเสียอย่างนะดูเก๋ดีแต่ก็ไม่ได้ตัดแสงได้เกลี้ยงเท่าไหร่ส่วนตัวเรือนก็เรียกว่าเป็นการขัดเงามาทุกด้านเลยนะครับก็อาจจะเกิดรอยขนแมวได้ง่ายหน่อยนะยิ่งระนาบมันแบบมาเรียบๆแบบนี้นะครับเวลาเราวางนาฬิกาอย่างเงี้ยวางกับพื้นอะไรอย่างเงี้ยมันจะเจอการขูดขีดการกระแทกนั่นกระแทกนี่อยู่ละอันนี้ทำใจนิดนึงยังไงก็มาแน่นอนนะครับอันนี้ผมก็ใส่ไปไม่นานมากพวกรอยก็เริ่มมาละนะครับรอยเล็กๆน้อยๆขนแมวอันนี้เลี่ยงไม่ได้นะยังไงเจอชัวร์ส่วนขนาดตัวเรือนนี้อยู่ที่ 23.5 มิลความหนาอยู่ที่ 7.3 มิลนะครับอันนี้วัดจากส่วนที่นูนที่สุดนะแต่จริงเนี่ยรูปทรงมันหลอกตาเรานิดนึงนะครับมันจะรู้สึกว่าบางกว่านี้เยอะเลยส่วนลักทุลักอยู่ที่ 37.9 มิลน้ำหนักชั่งออกมาอยู่ที่ 25 กรัมนะครับถือว่าเบามากๆเลยนะส่วนตัวสายก็เป็นสายหนังวัวที่คุณภาพดีมากนะครับแล้วก็มีความนิ่มมากๆนะคือปัญหาอย่างหนึ่งของนาฬิกาทรงเหลี่ยมเนี่ยก็คือเวลามันรัดอยู่บนข้อมือสายมันต้องนิ่มมากๆไม่งั้นมันจะแบบมีความบีบข้อมือเราแล้วก็ใส่ไม่สบายเลยนะครับอย่าง Cartier Tank เนี่ยไม่สบายเลยอันนี้ต้องบอกกันเลยว่าผมใส่มากี่รุ่นก็ไม่โอเคสักอันเลยต้องอาศัยการเปลี่ยนสายเอาหรือว่าเอานาฬิกาเป็นรัดกับหมอนให้มันเป็นทรงก่อนอะไรแบบนี้แต่ว่าเรือนนี้คือใส่วันแรกปั๊บโอ้โหฟินเลยนะครับคือนิ่มมากสายนี่คือยืดหยุ่นได้ดีนะครับสามารถโค้งได้ดีแล้วก็ไม่ต้องอาศัยการดัดทรงอะไรเยอะเลยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นคุณภาพดีสุดๆส่วนลักไซส์เนี่ย17 มิลแล้วก็มีตัว Quick Release มาให้ด้านหลังด้วยแบบนี้นะครับฝาหลังก็มีโลโก้ลองจิ้นบาบามานิดหน่อยนะครับแล้วก็สเปคการกันน้ำเนี่ยก็ไม่ได้ระบุตัวเลขมานะก็ตีว่า3 บาร์ได้เลยนะครับขึ้นอยู่ตรงนี้ข้อมือผม 5.75 นิ้วหรือว่า 14.5 เซนผมใส่รูที่2จากด้านในนะอยู่บนข้อก็ประมาณนี้เลยนะครับอันดับแรกนะครับให้สังเกตก่อนเลยว่าตัวทรงนาฬิกาเนี่ยมันจะดูมีความโค้งมีมิติที่แบบมันดูเป็นสโลปมากกว่าพวกนาฬิกาแบนๆทั่วไปเยอะเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปดีไซน์ตัวเคสที่มันมีความนูนขึ้นมาอย่างเงี้ยมันทำให้เวลาเรามองจากด้านข้างมันก็จะเห็นว่านาฬิกามันโค้งออกมาเป็นกำไลเป็นเบรสเลตที่ดูเนียนตาไม่ได้ดูแบบเป็นแผ่นแบนๆมาแปะแล้วก็มีสายมายึดนะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นฟิตติ้งการสวมใส่ที่ผมว่าดีมากๆสำหรับนาฬิกาหน้าเหลี่ยมนะก็เป็นตัวที่น่าจะเริ่มต้นได้ง่ายแล้วก็เป็นตัวที่เอาไว้ทดลองใส่นาฬิกาทรงเนี้ยได้แบบง่ายสุดๆเลยนะครับแล้วก็สายเนี่ยอย่างที่บอกคือนิ่มมากเวลามันรัดเนี่ยมันไม่รู้สึกถึงความบีบความแน่นอะไรเท่าไหร่นะครับคือถ้าเกิดให้เทียบอย่าง Cartier Tank มันจะรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันบีบมากเลยส่วนต้นๆตรงเนี้ยนะครับเพราะว่าสายมันไม่ได้ตีโค้งมาเยอะขนาดนี้มันแข็งมากมันก็เลยมีความบีบตรงด้านบนเรามากๆดังนั้นถ้าเกิดเป็นคนข้อมือเล็กมันจะดูตลกทันทีเลยนะครับสำหรับการใส่ Cartier Tank นะแต่ตัวเนี้ยผมว่าโอเคผู้ชายข้อมือเล็กหรือว่าสาวๆเนี่ยชอบแน่นอนนะเรื่องการสวมใส่แล้วก็ด้วยน้ำหนักที่แบบมันเบามากอันนี้จะรู้สึกเหมือนแบบใส่ wristband ธรรมดาเลยนะครับแล้วก็ไม่มีความถ่วงไม่มีความรู้สึกว่ามันกวนข้อมืออะไรเลยนะมันฟินสุดๆเลยเป็นหนึ่งในนาฬิกาที่ใส่เป็น everyday watch ได้เลยนะครับแล้วก็ลุคของนาฬิกาทรงเหลี่ยมเนี่ยมันจะดูมีความ dressy แล้วก็ดูมีความคลาสซี่หน่อยๆนะครับดูเป็นคนช่างเลือกนิดนึงเพราะว่ามันก็เป็นรูปทรงที่ไม่ได้เป็นทรงปกติของนาฬิกานะดังนั้นเวลาผมเห็นคนใส่นาฬิกาทรงเหลี่ยมเนี่ยผมก็จะรู้สึกว่าบุคลิกเขาก็เหมือนเป็นคนที่ชอบความยูนิคชอบความแบบแตกต่างมากกว่านาฬิกาทั่วไปแล้วก็ถ้าเป็นเรือนนี้เนี่ยมันก็จะได้กลิ่นอายเหมือนแบบเป็นคุณหนูนิดนึงถ้าเกิดเป็นผู้ชายก็ดูคุณชายนิดหน่อยนะครับดูมีคนเนี้ยบว่าง่ายๆสำหรับคู่สีประมาณแบบนี้แล้วก็โทนประมาณแบบนี้นะครับแล้วก็หน้าตาดูค่อนข้างจะโมเดิร์นด้วยไม่ได้ดูย้อนยุคเก่ามากเกินไปบนนาฬิกาทรงเหลี่ยมแบบนี้ตัวดอยเชวิต้าตัวหน้าเรียบๆเนี่ยก็เป็นคำตอบที่ดีมากๆเลยนะครับซึ่งจริงๆมีให้เลือกหลายสีนะแต่ว่าอย่างสีขาวเนี่ยมันเป็นสีที่เหมือนแบบดิสคอนไปละซึ่งพอมันเลิกผลิตไปแล้วเนี่ยเวลาเราไปเจอในร้านต่างประเทศหรือว่าในร้านที่แบบมีการเอาของมาโละสต็อกราคาก็จะดีมากๆนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไปดูรุ่นที่มันยังผลิตอยู่รุ่นที่แบบเป็นสีต่างๆในปัจจุบันเนี่ยราคาก็จะประมาณ 50,000 นิดๆยังไงก็ลองไปเลือกดูได้นะครับถ้าเกิดไปเจอต่างประเทศก็อาจจะได้ถูกกว่านั้นสัก 30,000 บวกลบแถวๆนี้ก็ซื้อได้อยู่นะครับถือว่าราคาโอเคแหละนะครับราคาไม่แรงมากเลยถ้าเกิดเทียบกับคุณภาพที่ได้เทียบกับลุคที่ได้แล้วก็ฟีลลิ่งที่มันดูโมเดิร์นมากๆแล้วก็ชื่อชั้นของ Longines เนี่ยมันก็ถือว่าราคาดีนะปกติ Longines ราคาก็จะแรงกว่านี้พอสมควรยังไงก็ลองไปตามหามาใช้งานกันดูนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ